คนอาจจะเห็นน้องเนเน่กันแต่บนเวที American Got Talent Audition รอบตัดตัวผ่านเข้ารอบสดแต่คราวนี้เนี่ยมีโค้ชสอนร้องเพลงเจ้าของสถิติโลก Guinness Book กับโปรดิวเซอร์เจ้าของเพลงอันดับ1 Billboard 2 คนนี้ไม่ได้ไปดูคลิปบนเวที AGT แต่ย้อนไปดูคลิปเก่าในช่อง YouTube ของน้องตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กนั่งเล่นในห้องซ้อมแล้วเอามาแกะทีละโน้ตเลยต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าช่อง Troca Vocal Gym เป็นช่อง React เชิงสอนดนตรีและคนทำมี2คนคนแรกคือริชาร์ดฟิงค์ที่4โค้ชสอนร้องเพลงที่หน้าช่องระบุตัวเองว่าเป็นเจ้าของสถิติโลก4รายการอีกคนคือจอห์นนี่คัมมิงส์นักแต่งเพลงที่มีผลงานขึ้นอันดับ1บนชาร์ตบิลบอร์ดซึ่ง2คนนี้เคยทำคลิป React น้องเนเน่รอยัลหลายตอนทั้งเพลงซอมบี้บนเวที AGT ทั้งเพลง Married to the Blues ทั้งเพลงบรรเลงชื่อ Real Verse ที่เป็นผลงานแต่งเองทีนี้ตัวคลิปเขา React เนี่ยคือเพลง Lovely Beat It Master of Puppets และเพลงอื่นๆแต่3เพลงที่เขาเลือกมาไม่มีเพลงไหนเลยที่มาจากเวที AGT เลยอย่างเพลง Master of Puppets ของวง Metallica เนี่ยน้องเนเน่อัดลงช่องตัวเองตั้งแต่ต้นปี 2568มีทั้งเวอร์ชั่นเล่นสดกับวง Ozone ที่ภูเก็ตส่วนเพลง Lovely ของ Billie Eilish กับ Khalid อันนี้คนละโหมดกันเลยเป็นคลิปที่มีเปียโนคลอไม่มีกีตาร์ไฟฟ้าไม่มีเสียงแตกมีช่องโค้ชสอนร้องอีกช่องหนึ่งที่วิเคราะห์เพลงเดียวกันนี้บอกไว้ทำนองว่าการเรียบเรียงแบบเปียโนมันเปิดเสียงของน้องออกมาในแบบที่ไม่เคยเห็นก็คือถอดกีตาร์ออกเหลือแค่คนกับเสียงล้วนๆพอ2คนนี้เลือกหยิบของเก่ามา react แทนที่จะเกาะกระแสเวทีมันเปลี่ยนคำถามทั้งหมดเลยจากคำถามว่าเธอเล่นบนเวทีใหญ่ได้ดีแค่ไหนกลายเป็นคำถามว่าก่อนที่จะมีเวทีใหญ่เธอเป็นยังไงอย่างในเพลง Lovely สิ่งที่ทั้ง2คนชมหนักที่สุดคือการที่น้องลากเสียงให้นิ่งสนิทก่อนแล้วค่อยปล่อยลูกคอตอนท้ายวลีภาษาเทคนิคเขาเรียกเสียงนิ่งว่า straight tone และเรียกลูกคอว่า vibrato คือทุกคนอาจจะคิดว่าก็แค่ร้องเฉยๆแล้วสั่นตอนท้ายมันยากตรงไหนผมอธิบายแบบนี้ว่าลูกคอเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เราตั้งใจสั่นแต่มันเกิดจากกล้ามเนื้อ2มัดในลำคอทำงานสลับกันไปมามัดหนึ่งดึงเส้นเสียงให้ยืดยาวบางลงเสียงก็สูงขึ้นอีกมัดหนึ่งดึงกลับให้สั้นหนาเสียงก็ต่ำลงสลับกันประมาณ 5-7 ครั้งต่อวินาทีในนักร้องที่ฝึกมาดีความถี่จะอยู่แถวๆนั้นสม่ำเสมอคือร่างกายคนเราเวลาปล่อยเสียงยาวๆมันจะสั่นเองโดยธรรมชาติการจะทำให้ไม่สั่นเนี่ยต่างหากที่ต้องออกแรงห้ามพูดง่ายๆคือเสียงที่นิ่งสนิทไม่ใช่เสียงที่ปล่อยตามสบายแต่เป็นเสียงที่มีคนคุมอยู่ทุกวินาทีแล้วการที่คนร้องเลือกได้ว่าจะห้ามถึงตรงไหนแล้วปล่อยมือตอนไหนอันนี้แหละครับที่โค้ชเขาถือเป็นตัวชี้วัดเพราะมันหมายความว่าน้องรู้ล่วงหน้าแล้วว่าประโยคนี้จะจบยังไงนี่คือเส้นแบ่งระหว่าง2 อย่างเลยคนที่ปล่อยลูกคอเพราะห้ามไม่อยู่กับคนที่ปล่อยลูกคอเพราะถึงเวลาที่ตั้งไว้แล้วฟังออกมาอาจจะคล้ายกันสำหรับคนทั่วไปแต่สำหรับคนหูดีมันคือคนละเรื่องกันเลยครับอีกครึ่งหนึ่งของเรื่องนี้อยู่ที่ลมครับการร้องเพลงมีคำอิตาลีคำหนึ่งแปลตรงตัวว่าพิงหลักการคือแทนที่จะปล่อยลมออกตามธรรมชาตินักร้องต้องใช้กล้ามเนื้อชุดที่ใช้ตอนหายใจเข้ามาต้านเอาไว้ให้ลมออกช้าๆสม่ำเสมอเหมือนถังลมที่มีวาล์วไม่ใช่ลูกโป่งที่ปล่อยปากแล้วพุ่งแรงดันใต้เส้นเสียงมันถึงจะคงที่ซึ่งงานวิจัยด้านเสียงระบุว่าถ้าแรงดันแกว่งเสียงก็แกว่งลูกคอก็จะมาเร็วมาช้าไม่เป็นจังหวะง่ายๆเลยคือที่2คนนี้เขาบอกว่านี่คือการวางแผนระดับมืออาชีพไม่ใช่ร้องตามอารมณ์ก็เพราะการร้องตามอารมณ์มันคุมความสม่ำเสมอไม่ได้ครับอารมณ์วันนี้กับพรุ่งนี้ไม่เท่ากันแต่ถ้าโน้ตตัวเดิมจุดปล่อยลูกคอจุดเดิมทำได้ตรงกันทุกรอบแปลว่ามันไม่ใช่อารมณ์มันคือแผนทั้งจังหวะที่แม่นระดับ in the pocket กับการดีดที่หนักเท่ากันทุกครั้งอีกอย่างเพลงที่หนักที่สุด Master of Puppets ของวง Metallica ออกมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1986ตัวเพลงยาว8 นาทีครึ่งจุดขึ้นชื่อของเพลงนี้คือการดีดลงอย่างเดียวรัวๆตลอดทั้งเพลงและปกติเวลาเล่นกีตาร์เร็วๆคนเขาจะดีดลงแล้วดีดขึ้นสลับกันแต่เพลงนี้ต้นฉบับใช้วิธีดีดลงอย่างเดียวลงเพราะเสียงมันจะแน่นและดุกว่าทีนี้พอต้องลงอย่างเดียวที่ความเร็วขนาดนั้นต่อเนื่องหลายนาทีปัญหาไม่ใช่เรื่องความยากของโน้ตแล้วครับแต่เป็นเรื่องความอึดของกล้ามเนื้อแขนล้วนๆเหมือนสับหมูให้ลงเขียงจุดเดิมเป๊ะๆรัวๆติดกัน8 นาทีแขนมันจะล้าก่อนที่เพลงจะจบขนาดคนแต่งเพลงเองซึ่งตอนนี้อายุ60 กว่าแล้วยังเคยพูดเองว่าเพลงนี้เล่นแล้วเหนื่อยและน้ำหนักการดีดก็สำคัญเพราะถ้าดีดหนักไม่เท่ากันเสียงมันจะดังบ้างเบาบ้างกลายเป็นเสียงกระท่อนกระแท่นคนฟังจะรู้สึกว่าไม่แน่นทันทีทั้งที่โน้ตถูกทุกตัวต่อมาเรื่องจังหวะอย่างที่เขาบอกว่า in the pocket ในวงการนี้แปลว่าจังหวะมันลงล็อกทุกคนในวงเห็นตรงกันว่าจังหวะอยู่ตรงไหนมีการศึกษาระบุว่าความคลาดเคลื่อนแค่ระดับ5 มิลลิวินาทีหูคนก็จับได้แล้วแต่ที่น่าสนใจคือ in the pocket ไม่ได้แปลว่าเป๊ะเหมือนเครื่องจักรนะครับถ้าเป๊ะเกินไปเสียงจะแข็งทื่อไม่มีชีวิตมันต้องเป็นความสม่ำเสมอที่ยังมีแรงดึงอยู่ข้างในแล้วทำไมการร้องไปเล่นไปถึงยากนักหนา
นั่นเพราะทางประสาทวิทยาเขาอธิบายว่าสมองเราต้องทำงาน2งานพร้อมกันส่วนที่คุมการเคลื่อนไหวต้องสั่งนิ้วมือซ้ายกดคอร์ดสั่งมือขวาดีดขณะที่ศูนย์ภาษาต้องสร้างคำร้องและคุมระดับเสียงไปด้วยปัญหาใหญ่ที่สุดคือจังหวะของ2อย่างนี้มันไม่ตรงกันปากเดินอีกจังหวะหนึ่งเหมือนตำน้ำพริกไปสวดมนต์ไปมือใหม่จะสมองล็อกทันทีทางแก้ที่วงการยอมรับกันคือต้องซ้อมส่วนกีตาร์จนมันกลายเป็นความจำของกล้ามเนื้อเล่นได้โดยไม่ต้องคิดทดสอบง่ายๆคือเล่นไปคุยไปได้ไหมถ้าได้ค่อยเอาเสียงร้องใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นที่ผู้เชี่ยวชาญเขามองว่านักดนตรีทั่วไปทำได้ยากเนี่ยมันไม่ได้ยากเพราะอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ยากเพราะต้องได้ครบ3อย่างพร้อมกันแขนต้องอึดพอน้ำหนักดีต้องเท่ากันทุกครั้งและปากต้องร้องคนละจังหวะกับมือได้โดยไม่หลุดแล้วอย่าลืมว่าตอนที่คลิปนั้นถูกอัดน้องอายุประมาณ13เองยิ่งเพลง Beat It ของ Michael Jackson ฟัง Richard Fink ที่ 4ซึ่งเป็นสายโค้ชเขาสนใจเรื่องการใช้ลมเป็นพิเศษเลยคือต้องเข้าใจก่อนว่า Beat It เป็นเพลงจังหวะเร็ววรรคสั้นเว้นวรรคน้อยนักร้องแทบไม่มีเวลาสูดลมยาวๆระหว่างประโยคปัญหาที่มือใหม่เจอคือพอรู้ว่าจะไม่มีเวลาหายใจก็เลยสูดเข้าไปเยอะๆไว้ก่อนซึ่งเป็นจุดเริ่มของวงจรที่แย่ที่สุดในการร้องเพลงเลยครับวงจรมันเป็นแบบนี้สูดลมเข้าไปเยอะเกินแรงดันใต้เส้นเสียงก็สูงตามพอแรงดันสูงเส้นเสียงก็ต้องบีบชิดกันแรงขึ้นเพื่อต้านไว้ไม่ให้ลมทะลักออกมาหมดพอบีบแรงเสียงที่ออกมาก็จะเป็นเสียงเค้นฟังแล้วเหมือนดันแล้วยิ่งดันคนร้องยิ่งรู้สึกว่าต้องอัดลมเพิ่มวนอยู่แบบนี้เทคนิคนี้เรียกว่า hyperfunction คือคอทำงานหนักเกินหน้าที่ร้องไป 2-3 เพลงเสียงก็แหบแล้วเส้นแบ่งที่วงการเขาใช้ตัดสินว่านั่นคือสไตล์หรืออาการบาดเจ็บคือคนร้องเปิดปิดมันได้ตามใจไหมคือถ้าอยากให้เสียงเค้นก็เค้นได้อยากให้ใสก็กลับมาใสได้ทันทีนั่นคือเทคนิคแต่ถ้ากลับไม่ได้ติดอยู่แบบนั้นนั่นคือกำลังพังสัญญาณที่โค้ชสายนี้เขาดูกันมีอยู่ไม่กี่ข้อครับ 1. หลังร้องท่อนหนักๆจบเสียงยังใสเท่าเดิมไหมหรือเริ่มมีลมแทรก 2. คอกับไหล่ตึงขึ้นมาหรือเปล่า 3. เวลาหายใจตัวขยายที่ท้องกับซี่โครงหรือไปกระตุกที่ไหล่กับหน้าอกถ้ากระตุกที่ไหล่แปลว่าใช้กล้ามเนื้อผิดชุด 4. เสียงยังพุ่งไปข้างหน้าอยู่ไหมคือตอนนี้มันบอกได้แค่ว่าเกณฑ์ที่คนสายนี้เขาใช้วัดกันคือชุดนี้และการที่เขาเห็นว่าน้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานและน่าจะหมายถึงว่าน้องเติมลมสั้นๆระหว่างวรรคได้โดยไม่ต้องอัดทีเดียวเยอะๆและกลับมาที่เสียงปกติได้ทุกครั้งหลังท่อนที่ดุซึ่งเรื่องนี้สำคัญกว่าที่หลายคนคิดเพราะเด็กอายุ16ที่กำลังจะต้องขึ้นเวทีสดสัปดาห์เว้นสัปดาห์ยาวไปถึงปลายเดือนกันยายนถ้าเทคนิคไม่ปลอดภัยเสียงจะเริ่มมีปัญหาก่อนถึงรอบลึกๆแน่นอนส่วนฝั่งโปรดิวเซอร์จอห์นนี่คัมมิงส์คนนี้ไม่ใช่สายร่างกายเขาเป็นสายผลิตผลงานขายเว็บไซต์ของเขาระบุว่ามีเพลงขึ้นอันดับ1 Billboard 2 เพลงให้วงร็อกอเมริกันวงหนึ่งและมีผลงานให้ศิลปินคันทรีอีกหลายรายสิ่งที่เขาสนใจคือโครงสร้างการเรียบเรียงกับกรูฟอย่างเรื่องโครงสร้างเนี่ยในห้องอัดจริงเวลาศิลปิน cover เพลงคนอื่นสิ่งที่โปรดิวเซอร์มองคือคนนี้เล่นซ้ำต้นฉบับเฉยๆหรือรู้ว่าตรงไหนควรตัดตรงไหนควรยืดตรงไหนควรถอดเครื่องดนตรีออกให้เหลือแค่เสียงร้องกรณีเพลง Lovely ที่ถอดกีตาร์ออกเหลือเปียโนคลอนั่นคือการตัดสินใจเรื่องการเรียบเรียงตัวหนึ่งส่วนกรูฟในมุมของคนคุมห้องอัดแปลว่าถ้าคนนี้เล่น2รอบมันต้องลงตรงกันถ้ารอบแรกลงจังหวะ1รอบ2เหลื่อมไปนิดหน่อยเวลาเอาเสียงมาซ้อนกันมันจะเบลอต้องมานั่งแก้ทีละท่อนเสียเวลาเสียตังค่าห้องแล้วที่เขาบอกว่าพร้อมเข้าห้องอัดโดยไม่ต้องพึ่งวงแบ็กอัพเนี่ยในเชิงธุรกิจมันมีความหมายตรงๆเลยคนที่เล่นกีตาร์แทร็กเองได้ร้องเองได้คุมจังหวะเองได้แปลว่าค่าใช้จ่ายในการทำเพลง1เพลงลดลงมหาศาลไม่ต้องจ้างมือกีตาร์เซสชั่นไม่ต้องนัดคิววงไม่ต้องแบ่งเครดิตโปรดิวเซอร์ทุกคนชอบคนแบบนี้ครับไม่ใช่เพราะโรแมนติกแต่เพราะทำงานง่ายและถูกกว่าอีกอย่างคือน้องมีผลงานแต่งเองอยู่แล้วอย่างเพลง Real Verse ที่ช่องนี้เคยทำคลิปวิเคราะห์ React แยกต่างหากสำหรับคนในอุตสาหกรรมการที่ศิลปินมีของตัวเองไม่ใช่แค่ cover คนอื่นมันคือความต่างระหว่างนักดนตรีที่เก่งกับศิลปินที่มีของขายครับคืออย่างคำว่า stand alone artist แปลตรงตัวว่าศิลปินที่ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองถามว่าทำไมคำนี้ถึงใหญ่เพราะในยุคนี้คนดังบนโซเชียลกับศิลปินที่อยู่ในวงการได้ยาวมันไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกันแล้วมีตัวเลขที่น่าสนใจมากครับรายงานเศรษฐศาสตร์ดนตรีฉบับหนึ่งที่วิเคราะห์เพลงกว่า6ล้านเพลงเผยแพร่ผ่านสื่อวงการเพลงเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระบุว่ามีเพลงเพียง 0.11% เท่านั้นที่ยังรักษาความเป็นไวรัลไว้ได้หลังผ่านไป6เดือน 0.11 นะครับไม่ใช่11แต่เป็น 0.11อีกตัวเลขหนึ่งจากบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลดนตรีระบุว่าเพลงในชาร์ตท็อป 50 ของสตรีมมิ่งเจ้าใหญ่เกือบครึ่งหลุดออกจากชาร์ตหลังผ่านไปแค่สัปดาห์เดียวมีแค่ราว 20% ที่อยู่ได้เกิน 90 วันทีนี้คำว่า stand alone artist มันเป็นตัวคัดกรองยังไงบอกเลยมันคือไวรัลคนเข้ามาดูแต่ทักษะคือคนกลับมาดูอีกคนที่ดังเพราะจังหวะบังเอิญพอกระแสหมดเขาไม่มีอะไรเหลือให้ทำต่อแต่คนที่มีทักษะจริงคุณจับเขาไปวางที่ไหนก็ยังทำงานได้วางบนเวทีใหญ่ก็ได้วางในห้องอัดก็ได้วางบนถนนเปิดหมวกก็ยังได้
และรายงานยังระบุอีกข้อที่เข้ากับกรณีนี้พอดีเลยคือศิลปินที่มีฐานเติบโตบน YouTube มาก่อนมีโอกาสสร้างผลงานที่อยู่ยาวได้มากกว่าคนที่ดังจากคลิปเดียวบอกได้ว่าน้องเนเน่เข้าเกณฑ์ข้อนี้เต็มๆเพราะช่อง YouTube และคลิป cover ของน้องมีมาก่อนเวที AGT หลายปีไม่ใช่เพิ่งมาปั้นทีหลังคลิป Master of Puppets ตอน 13 ที่ถูกขุดมาวิเคราะห์รอบนี้ก็คือหลักฐานชิ้นนั้นแหละครับสุดท้ายคือการที่รายการเอาโค้ชมานั่งคูดกับโปรดิวเซอร์สายพาณิชย์คือโค้ชวัดที่กล้ามเนื้อทำงานถูกไหมลมพอไหมเส้นเสียงจะอยู่ได้อีกกี่ปีส่วนโปรดิวเซอร์วัดที่ใบเสร็จอัดกี่เทคจบต้องจ้างคนเพิ่มกี่คนมีของตัวเองไหมจุดสำคัญคือ2สายนี้มันหักล้างกันได้บ่อยมากครับนักร้องที่เทคนิคสวยงามตามตำราแต่ขายไม่ได้มีเยอะนักร้องที่ขายดีมากแต่ร้องผิดวิธีจน3 ปีเสียงหายก็มีเยอะการที่คน2 สายนี้เห็นตรงกันในคนเดียวมันเลยเป็นคำชมที่หนักกว่าปกติเพราะแปลว่าน้องผ่านทั้งด่านที่วัดว่าทำถูกวิธีไหมและด่านที่วัดว่าทำแล้วมีคนซื้อไหมพร้อมกันและระหว่างที่คลิปวิเคราะห์รีแอคตัวนี้ออกมาฝั่งเวทีจริงก็มีความคืบหน้าโดย NBC ประกาศรายชื่อ44ชุดสุดท้ายอย่างเป็นทางการครบแล้วครับปิดปมที่ค้างมาหลายวันและยืนยันชัดเจนว่าชื่อน้องเนเน่อยู่ในนั้นพร้อมกับคริสโซซาแดเนียลอัลวาเรสและคู่เบิร์ดแอนด์ไบรอนก็คือแดเนียลอัลวาเรสผ่านเข้ารอบครับปิดประเด็นที่ก่อนหน้านี้รายงานขัดกันไปได้ส่วนที่ตกรอบก็ยืนยันแล้วเช่นกันคือไดเนม่าแอนด์ดานิเล่ไรเนียคันโดวาทาวและดาเรลโมเตนสรุปง่ายๆคือสัปดาห์นี้น้องเนเน่ได้คำรับรองจากคนในวงการว่าเธอเป็นของจริงมาแล้วรอบหนึ่งแต่คำรับรองจากผู้เชี่ยวชาญกับคะแนนจากคนดูทั่วอเมริกามันคนละเรื่องกันเลยสิ่งที่ยังไม่รู้ตอนนี้คือน้องจะถูกจัดให้ลงสัปดาห์ไหนคิวที่เท่าไหร่และจะเลือกเพลงอะไรเพราะจาก3เพลงที่ถูกยิบมารีแอควิเคราะห์วันนี้มันมีตั้งแต่เพลงเปียโนนุ่มๆไปจนถึงเพลงที่ดีดลงรัว8 นาทีซึ่งคนละโลกกันเลย